มันเหมือนเราต้องไปเปลี่ยนที่รากค่ะแล้วกฎจักรวาลหรือว่ากฎแรงดึงดูดเขาคือกิ่งก้านสาขาแล้วการมาใช้กฎแรงดึงดูดมันไม่ใช่ทางลัดมันคือการที่คุณทำสิ่งใหม่ๆป้อนความรู้ใหม่ๆป้อนความเชื่อใหม่ๆซ้ำๆแต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าการดึงดูดมันดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นอันนี้ต้องขีดเส้นใต้ไฮไลท์อีกด้วยคุณเนี่ยเป็นคนแบบไหนอยู่เราไม่ได้ดึงดูดแค่คนแบบเดียวกันแต่ว่าเราเองเนี่ยก็ดึงดูดคนที่เป็นขั้วตรงข้ามด้วยถูกไหมเธอเข้าใจไหมว่าถ้าไม่มีสีดำเราจะไม่เห็นสีขาวที่ชัดเจนมันจะมีอยู่หนึ่งข้อที่มันหายไปในกฎแรงดึงดูดข้อที่หายไปอันนั้นคืออะไรคือต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bobby Percy Podcast นะคะและนี่คือ Podcast ที่เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของพลังงานพลังจักรวาลแล้วก็เรื่องราวของจิตวิญญาณค่ะใน EP นี้นะคะเราจะมาชวนทุกคนคุยถึงเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นที่พูดถึงกันมากๆนะคะใครที่มาสายจิตวิญญาณเนี่ยจะต้องเข้าใจคำนี้นั่นก็คือคำว่ากฎแรงดึงดูดค่ะคำนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบเอามาพูดถึงแล้วก็เขาเรียกว่าเอามาเป็นตัวที่หลอกล่อให้คนเนี่ยเข้ามาติดกับแล้วก็สนใจตอนนี้ในผลลัพธ์ของมันทุก EP จริงไหมของเราจะค่อยๆก้ำกึ่งกับ Truth Expose ใช่ EP นี้ก็เหมือนกันแต่ว่า EP นี้เนี่ยเราอยากจะพูดถึงเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ1ข้อที่หายไปของกฎแรงดึงดูดแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงข้อนั้นว่ามันคืออะไรเราอยากจะรู้ก่อนว่าความจริงแล้วเนี่ยกฎแรงดึงดูดกับการ manifestation หรือว่าการเสกมันคือเรื่องเดียวกันไหมมันคือเรื่องเดียวกันมันคือกฎจักรวาลแต่อันนี้ขอพูดก่อนเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะว่าจริงๆแล้วกฎแรงดึงดูดมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้อยากจะมาให้โฟกัสหรือว่ามานั่งแบบโอ๊ยฉันต้องรู้เรื่องนี้ถ้าไม่รู้งั้นฉันจะเปลี่ยนชีวิตไม่ได้เพราะฉันอยากจะดึงดูดไงฉันไม่อยากออกไปทำงานหนักๆแล้วแล้วงั้นฉันเอามาปนกันเลยระหว่างกฎแรงดึงดูดกับการเสกเพราะเขาเห็นว่าเนี่ยคือทางลัดอันนี้เป็นความเข้าใจที่เราเหมือนแบบถูกเข้าใจกันมาเหมือนเขาเอาผลลัพธ์ของมันอะพยายามมาหลอกล่อคนทั่วไปว่าคุณเสกเอาก็ได้หรือว่าคุณดึงดูดเอาก็ได้คุณจะได้ประสบความสำเร็จคุณจะได้ชื่อเสียงเงินทองคู่ครองอะไรก็แล้วแต่คนที่เขาทำได้จริงๆอะเธอคือคนที่เขาทำได้เขาก็ทำได้อันนี้ต้องขีดเส้นใต้คำนี้เอาไว้เลยแต่คนที่ทำไม่ได้มันมีบางข้อที่มันหายไปหรือบางทีเขาบอกไม่หมดหรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เข้าใจในการใช้กฎเนี้ยจริงๆฉันจะบอกว่ากฎแรงดึงดูดกับการเสก manifestation หรืออีกอันนึงคือ cause and effect คือกฎของผลของการกระทำหรืออีกกฎหนึ่งคือ as within so without as without so within อะไรที่มันอยู่ภายนอกมันคือผลสะท้อนของเราอะไรที่มันอยู่ข้างในมันจะออกมาเป็นความจริงกฎพวกเนี้ยมันเป็นกฎที่เป็นสากลเป็นกฎที่แบบจักรวาลอันเนี้ยเป็นกฎธรรมชาติของพลังงานละกันเพราะว่าพวกเราเป็นพลังงานหมดสิ่งที่เขาควรจะต้องสอนเราตั้งแต่รู้เรื่องนี้มาเขาควรจะต้องบอกว่าเธอจะเปลี่ยนจิตใต้สำนึกความคิดความอ่านของเรายังไงดีเซลล์ตั้งแต่เซลล์สมองความเชื่อความคิดการกระทำนะแล้วระบบ nervous system เธอต้องเปลี่ยนตรงนี้ถ้าพูดถึงแบบเปรียบกับต้นไม้มันเหมือนเราต้องไปเปลี่ยนที่รากค่ะแล้วกฎจักรวาลเนี่ยหรือว่ากฎแรงดึงดูดถ้าอยากจะใช้คำนี้กฎการเสกกฎกระจกกฎ reflectionเขาคือกิ่งก้านสาขาเธอมันเหมือนแบบว่าต้นไม้ต้นหนึ่งโตขึ้นมาคือกิ่งก้านสาขาเราจะไม่เอาเขาเรียกว่าอะไรสเปรย์สมมติต้นนี้เป็นต้นส้มแล้วกันผลส้มส้มลูกเนี่ยเน่าเธอคิดว่าทำยังไงส่วนใหญ่เราจะสเปรย์ไหมฉีดยาฆ่าแมลงใช่ไล่หนอนไล่แมลงต่างๆมันยังกลับมาค่ะสมมติแมลงกินอีกผลไม่สวยอีกหรือบางทีไม่มีแมลงแล้วแต่ผลก็ยังไม่สวยแล้วเราจะแก้ที่ภายนอกหมดคือเราเหมือนกับว่าเราไปเรียนทฤษฎีมาจริงๆวันนี้ที่อยากให้จะบอกทุกคนคือคุณอาจจะไม่ต้องไปลงคอร์สแล้วคุณอาจจะไม่ต้องดูวิดีโอเพิ่มแล้วคุณอาจจะไม่ต้องอ่านหนังสือเพิ่มแล้วก็ได้ตอนนี้มันเหมือนการแอพพลายเอามาประยุกต์ซิว่าฉันจะทำยังไงให้กฎเนี้ยมันใช้ได้แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆกับฉันเหมือนว่าเราจะต้องไปแก้ที่รากเนี้ยอาจจะต้องไปเปลี่ยนดินไหม
หรือว่าต้นไม้ต้นนี้ใช้ปุ๋ยต่างกับคนอื่นหรือเปล่า แสงแดดต้องอะไรบ้างน้ำต้องรดเท่าไหร่มันคือรากของเรามันคือจิตใต้สำนึกของเรามันคือความเชื่อมันคือการโปรแกรมมาทุกอย่างอีโก้อัตตามันรวมกันหมดอยู่ในรากนี้ถ้าเธอไม่เปลี่ยนรากผลเน่าปุ๊บเธอฉีดยาฆ่าแมลงดีพักๆนะมันจะแบบพักๆเหมือนแบบผีเข้าผีออกอาการเหมือนแบบว่าเฮ้ย เหมือนจะดี ดึงดูดได้บ้างเอ้ยไม่ได้อีกแหละ เสก อ ได้บ้างเฮ้ยก็ไม่ได้เหมือนกัน เหมือนเกือบจะดี เหมือนเกือบจะดี แล้วบางคนบอกว่าพอมาพูดเรื่องแรงดึงดูดปุ๊บเธอคนจะเอามาพูดเรื่องอะไรเป็นหลักดึงดูดเงิน อ่ะใช่ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ คู่รักอะไรอย่างงี้ แล้วคนจะคิดแค่ว่ามันต้องดึงดูดสิ่งดีๆเท่านั้น แต่เราลืมไปค่ะพวกเราอ่ะเป็นพลังงานเหมือนกัน แล้วฟิลตรงเนี้ยจักรวาลทุกอย่างอ่ะเขาตอบรับกับพลังงานของเราอยู่แล้ว ดังนั้นอ่ะเราเป็นแรงดึงดูดอ่ะเป็นปกติอยู่แล้วเราเหมือนแม่เหล็กอยู่แล้วพวกเราอ่ะเซลล์สมองทุกเซลล์ในร่างกายของเราคือแรงดึงดูดเราเคยพูดไปแล้ว คุณจะต้องเปลี่ยนตรงเนี้ยเพราะไม่งั้นคุณจะยังดึงดูดสิ่งเดิมๆเข้ามาอยู่ แล้วการมาใช้กฎแรงดึงดูดมันไม่ใช่ทางลัดฉันจะบอกเลยว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดมันคือการทำซ้ำๆมันคือ repetition มันคือ consistency มันคือการที่คุณทำสิ่งใหม่ๆป้อนความรู้ใหม่ๆป้อนความเชื่อใหม่ๆอ่ะซ้ำๆซ้ำๆกฎที่เขาบอกไงว่าอะไรนะถ้าเธออยากเปลี่ยนชีวิตต้องเปลี่ยน21วันไหมใช่ ที่เราเคยคุยกันเปลี่ยนอุปนิสัยเราอะไรอย่างงี้ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วมันยังไม่หมดแค่นั้นมันต้องสร้างโมเมนตัมก่อนสิ่งที่เราแบบดึงดูดมาสิ่งเดิมๆอ่ะมันไม่ใช่ว่าอุ๊ยทำไมฉันดึงดูดแต่คนเดิมๆมาเราไม่ได้บอกว่าฉันนะไปอ่านหนังสือมาแล้วโอ้โหหลายเล่มนะเรียนมาทุกคอร์สทำทุกอย่างเลยแอดเฟิร์มฉันก็แอดเฟิร์มฉันก็วิชวลไลซ์แล้วด้วยคิดแล้วด้วยว่าเป็นคนใหม่แต่ปรากฏว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนการกระทำของคุณเลยคุณยังอ่านหนังสือเล่มเดิมคุณยังพูดแบบเดิมๆคุณยังคบเพื่อนคนเดิมคือมีทุกอย่างสังคมสภาพแวดล้อมความคิดการกระทำความเชื่อทุกอย่างมันยังเป็นเหมือนเดิมใช่คุณยังดูรายการใช้เวลาว่างเหมือนเดิมเล่นมือถือเดิมๆอ่ะคือทำทุกอย่างอ่ะเหมือนเดิมเลยแล้วคุณคิดว่าแรงดึงดูดอันเนี้ยมันจะดึงดูดสิ่งใหม่หรอถ้าพูดกันตามแบบหลักเหตุผลด้วยนะคุณไม่ใช่บอกว่าฉันน่ะนั่งวิชวลไลซ์ทุกวันพูดทุกวันฉันก็ทำตามทุกคนเลยที่ไปดูมาแต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าการดึงดูดอ่ะมันดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นอันนี้ต้องขีดเส้นใต้ไฮไลท์อีกด้วยดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นคุณเนี่ยเป็นคนแบบไหนอยู่คุณบอกว่าตัวตนเก่าของคุณคือคนแบบนี้ตัวตนใหม่ของคุณคือคนนี้ช่องว่างตรงเนี้ยแหละค่ะที่คุณจะต้องไปเวิร์กต้องไปทำเองด้วยไม่มีใครมาช่วยคุณได้ไม่มีแบบมาสเตอร์กูรูคนไหนจะมาบอกคุณว่าคุณต้องปิดช่องว่างตรงเนี้ยยังไงเหตุผลที่เรามาทำ EP วันนี้ที่เรามาคุยกันถึงวันเนี้ยมันจะมีอยู่1ข้อที่มันหายไปในกฎแรงดึงดูดข้อที่หายไปอันนั้นคืออะไรคือ I am God we are God พวกเราคือพระเจ้าถ้าแปลตรงๆสับเลยหลายๆหนังสืออ่ะเขาถึงไม่ได้บอกคำเนี้ยชัดๆแต่เขาจะบอกว่าการที่เราเป็น identity นะเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าจักรวาลจะให้สิ่งที่คุณเป็นเวลาที่คุณบอกว่าฉันคือพระเจ้าอ่ะพระเจ้าในความหมายเนี้ยคือฉันคือผู้สร้างและกำหนดชีวิตของฉันเองผลของการกระทำมันมาจากใครมันมาจากเราผลของความคิดเดิมๆซ้ำๆมันมาจากใครมันมาจากเราดังนั้นน่ะกฎข้อนี้เลยพูดว่าดังนั้นถ้าอยากจะเปลี่ยนที่ผลของการกระทำเปลี่ยนแรงดึงดูดใหม่คุณจะต้องเปลี่ยนที่จุดเริ่มต้นค่ะก็คือเราเองดังนั้นน่ะคนที่มาสายเนี้ยหรือเป็นอาจารย์มาสเตอร์เขาจะสอนเลยว่ามีคำหนึ่งที่มันหายไปแล้วคนไม่กล้าพูดก็คือ I am God I am the creator of my life แล้วเวลาที่เธอพูดคำเนี้ยมันคือคำที่มี powerful และมีอำนาจมากๆเพราะหมายถึงว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นยีนรูปร่างหน้าตาของเธอการศึกษาของเธอสภาพสังคมที่เธออยู่ชีวิตณปัจจุบันเนี่ยหรือชีวิตในอดีตที่ผ่านมานะกฎแรงดึงดูดคนส่วนใหญ่ไม่เปลี่ยนเพราะว่าเราดึงดูดแต่สิ่งเดิมๆมามันเหมือนว่ามันเหมือนแบบจุดนี้นะจุดปัจจุบันกับจุดอดีตมันดึงดูดอย่างนี้ค่ะมันไม่ออกมาเป็นด้านนี้คืออนาคตที่มามันไม่มาแล้วรออันหนึ่งที่หายไปอันหนึ่งคือหรือปะ law of assumption คือกฎว่าฉันน่ะคิดไปเองติต่างว่าฉันได้อันนั้นแล้วเรียบร้อยฉันเป็นคนนั้นแล้วเรียบร้อย
กฎข้อเนี้ยมันจะทำให้เธอดูแบบเป็นคนเพ้อเพ้อหน่อย อืม แล้วคนส่วนใหญ่อะจะไม่กล้าทำอันนี้ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกฎนี้ เขาจะไม่กล้าฝันเพราะอะไรรู้ป่ะอย่างที่บอกไงว่าตัวตนเก่าของเธอเชื่อว่ามันทำไม่ได้ คือคนที่ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองอะนะเชื่อลึกๆข้างใน ว่าฉันน่ะไม่ได้คู่ควรกับสิ่งนี้อยู่ อืม แล้วให้เวลาที่เธอเชื่อว่ามันไม่คู่ควรกับสิ่งนี้อยู่ อย่างเช่นนะอันนี้ขอยกตัวอย่างเพราะมีคนมาถามเราเยอะมากเลย จะทำยังไงให้ดึงดูดเงิน ใช่ เงินเนี่ยเป็นความเชื่ออย่างหนึ่ง เงินน่ะเขาจะอยู่กับคนที่มีความสามารถที่จะสามารถดูแลเขาได้ เหมือนพลังงานมันต้องแมทช์กับ มันต้อง เงิน แมทช์แล้วไม่ใช่แมทช์นะ เธอจะต้องเป็นคนที่โฮหรือดูแลเงินก้อนนั้นได้ คนที่เขาจะจับเงินล้านได้อะต้องไม่รู้สึกกลัวว่าถ้าฉันมีเงินล้านแล้วอะฉันจะเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า อืม แล้วถ้าฉันได้เงินล้านในระยะเวลา3 เดือน ฉันกำลังเอาเปรียบคนอื่นอยู่หรือเปล่า บางทีเราจะถูกสอนมาว่า ถ้าการที่เรารวยเร็วอะได้อะไรมาง่ายๆอะเธอจะต้องละอายแก่ใจ ไอ้คำนี้ค่ะคำว่า shame คำว่า guilt หลายๆคนน่ะกำลังบล็อกเงินอยู่นะพวกเราเองนี่แหละที่เป็นคนที่แบบว่า ฉันไม่อยากได้เงินก้อนนี้ ไม่ว่าจะเป็นอะไร ฉันไม่อยากเป็นคนรวยเลย เพราะว่าคนรวยอะส่วนใหญ่จะเห็นแก่ตัว เหมือนมีความเชื่อผิด อืม อยู่ฝังอยู่ ใช่ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราปฏิเสธ ในสิ่งนั้นบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัว แล้วเราปฏิเสธบ่อยมากเลยนะ เช่น อุ๊ยงานเนี้ยใหญ่เกินไปฉันไม่กล้า หรือฉันกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งแบบ ฉันว่าฉันจะทำได้เหรออยู่ๆก็ตำแหน่งนี้แบบหล่นมาหาฉัน เพราะเธออย่าลืมว่าถ้าเธอจะเปลี่ยนเป็นคนที่ถือเงินล้านแบบมั่นใจอะเธอจะต้องเป็นคนที่รู้สึกว่าอะไรคะถ้าเงินอยู่กับเธอแล้วอะเขาอุ่นใจ ฉันจะบอกกับทุกคนเลยนะว่า ให้ลองคิดสิว่าเงินเหมือนเป็นเพื่อนสนิทเรา เวลาที่เราต้องการเขาจะมาหาเรา ถ้าเธอคิดว่าถ้าฉันเป็นเพื่อนสนิทกับเธออย่างเงี้ยแนนฉันพูดกับเธอไปวันนั้นอะเธอทำให้ฉันหรือยังเธอจะมาหรือยังแล้วฉันโทรหาเธอบ่อยๆวันหนึ่งฉันเท็กซ์ไปหาเธออะเกิน100 ครั้งจะมายังจากเพื่อนสนิทอะเขาจะไม่ได้อยากสนิทกับเราแล้วปะ ฉันบอกเธอแล้วไงว่าเดี๋ยววันนี้ฉันจะมาเธอเชื่อฉันปะล่ะว่าเดี๋ยวฉันจะมาให้เธอเอง คือและเขาจะไม่ได้กลัวว่าถ้าฉันมีเงินก้อนนี้แล้วฉันจะทำยังไงกับเงินก้อนนี้ดีบางคนลนบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าฉันได้เงินก้อน1 ล้าน จะเอา มา ไปไว้ที่ไหนจะ เฮ้ย ทำยังไง เดี๋ยวญาติฉันจะมาขโมยไปหรือเปล่าเนี่ย แล้วมันจะมีกรณีนี้ค่ะ เธอเห็นไหมคนที่ถูกรางวัล แล้วเงินออกจากกระเป๋าเขาเร็วมาก ใช่ เพราะว่าภาชนะที่เขามีอยู่อะถ้าเปรียบเทียบนะ จากถ้วยน้ำจิ้ม เธอต้องเป็นหม้อสุกี้ให้ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอมีความมั่นใจว่าฉันเนี่ยภาชนะของฉันน่ะเป็นหม้อสุกี้แล้วฉันรู้วิธีการดูแลเงินนะฉันรู้ว่าฉันจะเอาเงินเนี้ยไปใช้จ่ายยังไงบ้าง โดยไม่ให้เงินนะมีอำนาจเหนือเราคนพวกเนี้ยเงินก็จะวิ่งหาเขา เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องไปเปลี่ยนเป็นโอ่งมังกร หม้อสุกี้ไม่พอ ไม่เลย ใช่ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมตัวตนเก่าของเราอะแล้วฉันจะพูดเลยนะคำว่าอีโก้อะมันไม่ได้หมายถึงความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอวดดีด้วยนะอีโก้มีหลายอย่างค่ะอีโก้รวมถึง surviving mode ความกลัวของเธอเคยใช้โหมดที่เป็นออโต้ไพลอตหมายถึงนะฉันอยู่กับสิ่งนี้แบบโอเคแล้วถ้าเธอโอเคกับงานที่เธอทำบอกว่าไงจักรวาลจะส่งในสิ่งที่คุณเป็นคุณไม่เคยเซโนเลยสมมุตินะเจอแต่คนแบบเดิมๆมาฉันเจอแต่คนที่เห็นแก่ตัวอยู่แล้วฉันน่ะเป็นคนขี้สงสารแล้วอันนี้เป็นอีกอันนึงค่ะคุณสงสารน่ะคุณก็จะดึงดูดคนที่เอาเปรียบมาด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ดึงดูดแค่คนแบบเดียวกัน แต่ว่าเราเองเนี่ยก็ดึงดูดคนที่เป็นขั้วตรงข้ามด้วยถูกไหม ถูกต้องแล้วขั้วตรงข้ามอะ contrast หรือ polarity อันเนี้ยเขามาหาเราอะเพื่อให้เราเห็นว่าเราไม่ได้อยากต้องการที่จะเป็นคนแบบนี้เธอเข้าใจไหมว่าถ้าไม่มีสีดำเราจะไม่เห็นสีขาวที่ชัดเจนแล้วคนส่วนใหญ่อะก็จะโทษว่าฉันเป็นคนดีแล้วนี่ฉันเป็นคนใจดีมากเลยฉันเป็นคนให้ฉันเป็นคนช่วยเหลือคนโน้นคนนี้สมมตินะทำไมเวลาที่ฉันมีปัญหาไม่เห็นมีใครมาช่วยเหลือฉันเลยหรือแบบเราเป็นคนดีนะเราใจดีนะทำไมคนที่เข้ามาหาเรามีแต่คนมาเอาเปรียบมีแต่คนมารังแกแล้วข้อเนี้ยไม่ค่อยมีคนบอกเราว่าจริงๆอะเราดึงดูดคนที่มีบาดแผลและอินเนอร์ชาลเหมือนเราเลยค่ะเหมือนเรามีประสบการณ์มีเหตุการณ์อะไรฝังใจในวัยเด็กหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็จะดึงดูด
แบบ ถู เดี ก ยว ต้ กั อง น ถ้าคุณคิดว่าคุณทำแบบเนี้ย หมายถึงนะ สมองคุณนะ และจิตของคุณมันเชื่อว่า การที่ทำแบบเนี้ยจะถูกรัก สมมุติ การที่ทำแบบเนี้ยฉันจะมีคุณค่าต่อคนอื่น บางทีการให้ของคุณน่ะ มันคือการเบียดเบียนตัวคุณอยู่ อืม บางคนน่ะให้เสร็จปุ๊บ ไปนอนร้องไห้นะคะ เจ็บช้ำน้ำใจ ทำไมคนนั้นมาหักหลังฉันล่ะ หรือว่าก่อนหน้าเนี้ยฉันเคยให้เงินก้อนนี้เขา ทำไมเขาโกงฉัน อืม สมมุตินะ อืม แล้วฉันเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย เอาอีกแล้ว เพราะมันคือกฎแรงดึงดูด 5 ปี 10 ปี คนรักไม่เคยเปลี่ยนเลย การงานก็ไม่เคยเปลี่ยน เจ้านายก็เดิม ๆ ลูกน้องก็เดิม ๆ สั ส ง ถา ค น ม การ เดิ ณ์ก็ ม เดิม เพื่อนเดิม อะไรเดิม ก็ถ้าพูดแบบตรง ๆ เพราะคุณโอเค เพราะว่าคุณไม่เคยบอกว่าฉันไม่โอเคแล้ว พอกันที คือแบบว่าฉันขอให้เหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์สุดท้าย คุณต่างหากหรือเปล่าที่เลือกที่จะอยู่เหตุการณ์นั้น แล้วเหตุการณ์นั้นน่ะ พอจักรวาลเขาคิดว่า อ้าว จากเหตุการณ์เนี้ย จากอดีตวนมาปัจจุบัน สมองกับจิตเราคิดว่า อ้าว นี่คือปัจจุบันเหรอเนี่ย มันก็ส่งสิ่งเดิมอะมาซ้ำ ๆ ๆ ๆ อีก แล้วเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ฉันน่ะบอกทุกคนเลยว่า มาตรฐานของคุณน่ะอยู่ระดับไหน จักรวาลจะส่งสิ่งที่คุณยอมรับได้มา ถ้าคุณไม่โอเค สมมุตินะ บอกว่าฉันไม่อยากเป็นหนี้แล้ว ฉันว่าฉันต้องเปลี่ยนอาชีพ ฉันว่าคนรักแบบเนี้ย ฉันไม่เอาแล้วดีกว่า ฉันว่าฉันคู่ควรกว่านี้นะ เมื่อไหร่ที่จิตใต้สำนึกของคุณจริง ๆ ไม่ใช่พูดแค่ปากนะ ไม่ใช่แบบว่าไป gossip เข้าใจเปล่า ไปเมาท์ ฉันไม่ไหวแล้วแก ไม่ ไป ใช่แค่ บ่น ไม่ ๆ ไป ใช่แค่ บ่ บ่ น น ๆ หมายถึงว่าข้างในอะ มันไม่เอาแล้วจริง ๆ มันไม่เอาแล้วจริง ๆ อะเธอ ตัดกรรมค่ะ อันเนี้ย ถ้าคุณอยากได้ยินคำว่า ตัด มันจะเป็นวันที่ตัดกรรม เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคแล้ว เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หวานอยากจะบอก คือเราต้องขอบคุณสิ่งที่มีอยู่อะ ถูกต้อง แต่คุณจะต้องรู้สึกว่าคุณทำได้ดีกว่านี้ อืม แล้วคนจะรู้สึกว่านี่คือความโลภ คือแบบว่าหมายถึงว่าขอบคุณนะ สมมุตินะ ฉันมีเธอเป็นเพื่อน ขอบคุณมากเลยแนนเป็นเพื่อนฉัน วันเนี้ย อุ๊ย ฉันได้กินข้าวอร่อย ฉันขอบคุณทุกอย่าง เตียงนอนอุ่น สมมุติถ้ามีแอร์ให้นอน เย็น ขอบคุณไป แต่มันมีเรื่องไหนไหมที่เธอรู้สึกว่าฉันจะต้องเปลี่ยนมาตรฐานของฉันแล้ว เหมือนเธอให้คะแนนอะ ฉันให้เรื่องเนี้ย 5 คะแนน สมมุติเต็ม 10 ไม่อะ ฉันว่าฉันต้องได้ 8 หรือ 9 วันที่เธอตัดสินใจแบบเนี้ย มันไม่ใช่ความโลภ มันคือการที่เธอเห็นว่าฉันก็คู่ควร ฉันก็ทำได้ อืม แล้วพอเธอตัดสินใจแบบเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ ชีวิตที่คุณเป็นมาทั้งหมดนะคะ ขอบอกเลยข่าวดี คุณจะถูก ละทิ้ง คุณจะถูกละทิ้ง โละ มันคือการเหมือนโละสต๊อก หมายถึงว่าคุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันงี้เลยค่ะ ปึ้ม วันที่คุณตัดสินใจนะ ฉันไม่เอาแล้ว ปึ้ม เหมือนเขาจะ reset ทุกอย่าง แล้วก็ล้างทุกอย่างออกจากระบบเดิม ถูกต้อง เพราะคุณคนเดิม มันดึงดูดแบบเดิมไง แล้วเรื่องเนี้ยไม่ค่อยมีคนบอกเรา อืม ว่าการตัดสินใจของเราว่าเราคือผู้สร้าง We are God I am God นะ ยังไม่พอ ถ้าเรา make a choice แล้วเราตัดสินใจ make a decision แล้วว่าฉันจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่อะ การ becoming หรือการกลายเป็นคนคนนั้นของคุณน่ะ คุณมีราคาที่ต้องจ่าย ราคาคือตัวตนเก่าของคุณที่ต้องตาย สังคมเก่าของคุณที่ต้องตาย เพื่อนเก่า สังคมเก่า นิสัยเดิม ๆ เก่า ๆ ของคุณมันจะต้องตายก่อน ๆ บางทีอาจจะเป็นคู่ครองความสัมพันธ์การงาน ตายออกจากชีวิตเราไป ใช่ เขา แบ อบ อ ว่าก จาก บาย ชีวิตเราไป say goodbye กันไปก่อน เพราะว่าอะไรคะ เพราะเวลาที่คุณอยากจะเปลี่ยนการดึงดูดใหม่ ๆ คุณต้องล้างระบบใหม่ เหมือนว่าบ้านเราอะไม่เคยทำความสะอาดเลย ฝุ่นเกาะอยู่ อยากจะเปลี่ยนเฟอร์นิเชอร์อันใหม่ไหมล่ะ เธอต้องเอาอันเก่าออกค่ะ แล้วเธอทำความสะอาดคลีนซะ แล้วเปลี่ยนความคิดใหม่ วันที่เธอเปลี่ยนความคิดใหม่บางคนนะเธอ ฉันไปดูตัวอย่างถูกหลายๆคนน่ะ ช่วงนี้เขากำลังจะเปลี่ยนผ่านเป็นตัวตนใหม่อะ ทำไมเขาถึงใช้สัญลักษณ์ผีเสื้อล่ะ มันเป็นเพราะว่าก่อนที่เธอจากหนอนแล้วกลายเป็นผีเสื้อ มันจะต้องมีเฟสหนึ่ง เขาเรียกว่า cocoon phase ดัก เฟ แด้ เฟสดักแด้ที่มันทรมานเหลือเกินอีเฟสเนี้ย แล้วอีเฟสเนี้ยมันไม่ได้ง่าย แล้วคนส่วนใหญ่อะ skip work คือไม่ได้ทำงานหรือหน้าที่ตัวเองในด้านนี้ คือทุกคนจะคิดว่าจากดักแด้ฉันเป็นผีเสื้อเลย ลืมนึกไปนิดหนึ่งว่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเฟสที่มันเป็นตรงเนี้ยที่ฉันจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ แล้วฉันไม่รู้ว่าฉันจะเปลี่ยนยังไง ความคิดเดิมๆอะยังเข้ามาอยู่ แล้วช่วงแรกๆอะสมองมันจะหลอกเธอ บอกว่ากลับมาที่เดิมดิ เพราะว่ามันง่าย ใช่ หลายคนจะคิดว่ามันไม่เวิร์กหรอก มันไม่เวิร์ก แล้ว 1% ถึง 20% แรกนะ หวานจะพูดกับทุกคนเลยว่า อันเนี้ยเป็นการที่คุณต้อง work in silence คือเป็นงาน inner work ของคุณที่คุณทำที่บ้านแล้วไม่มีใครเห็น แล้วช่วงนั้นน่ะผลลัพธ์มันยังไม่ออกมา ที่มันยังไม่ได้อะ มันเป็นเพราะว่าเราตัดสินทุกอย่างด้วยตา synchronicity หรือการที่แบบจัดเรียงมาใหม่ของจักรวาลน่ะ มันจะมี process เหมือนมันจะใช้เวลานิดหนึ่งค่ะ อีกเปอร์เซ็นต์ที่ 1 กับเปอร์เซ็นต์ที่ 20 เนี่ย คุณต้องทำเองที่บ้าน แล้วคุณต้อง work แบบ inner work จริง ๆ
แล้วคุณคอยดูพอคุณผ่านสัก 20% 25% ไปอะผลลัพธ์มันจะค่อยๆมาแต่คนส่วนใหญ่อะข้ามแล้วลืมเฟสนี้ไปมันเลยยังดึงดูดแบบเดิมๆมาอยู่เห็นไหมมันมีหลายข้อนะที่มันหายไปเราไม่ได้มีคนมาบอกเราในเรื่องนี้ต่อให้ฉันเรียนแบบว่าดึงดูดเปลี่ยนคนใหม่คนเดิมๆวนกลับมาแต่คุณอย่าลืมข่าวว่าอย่างที่บอกต้องมีการล้างระบบต้องมีการเปลี่ยนความเชื่อใหม่ต้องมีการ healing คุณต้องยอมรับจริงๆด้วยว่าความเชื่อของคุณที่สั่งสมมาตอนเด็กๆหรือ inner child หรือแผลในใจของคุณน่ะมันมีผลเสมอแล้วคนส่วนใหญ่อะตัดสินทุกอย่างไม่ได้จากความเป็นจริงเราตัดสินจากประสบการณ์ในอดีตแล้วประสบการณ์ในอดีตมันคือคนเดิมคุณต้องคิดด้วยว่านั่นคือคนเดิมหลายคนจ่ายเงินแพงมากนะอีกแพง เพื่อที่จะไปเรียนรู้ เอาเรื่องจริงการที่เราจะเอามาบอกทุกคนในช่องอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะมาพูดกันแบบนี้นะบางคนเขาเอาไปแบบไปขายไปอะไรได้เยอะแยะเลยเนาะแล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นประสบการณ์คุณจะต้องไปถามคนที่เขาทำสำเร็จคือมันไม่ใช่ว่าตอนนี้มันมีหนังสือออกมาเยอะมากแล้วแน่นอนนี่มันคือความเท่าเทียมอ่ะฉันก็ยังขอบคุณแบบอินเทอร์เน็ตจักรวาลในโลกใบนี้อยู่แต่คนเขียนหนังสือมันมีคนเขียนหลายแบบคนที่เอามาพูดเรื่องนี้ก็พูดกันหลายแบบเหมือนกันแต่อย่างที่บอกว่าถ้าคุณมาสายนี้จริงๆอ่ะตัวตนคุณไม่เปลี่ยนเมื่อไหร่อ่ะมันจะไม่มีทางเปลี่ยนเราเรื่องนี้เราพูดตลอดเลยแล้วเรื่องนี้อย่าไปเชื่อว่าคนอื่นจะเปลี่ยนชีวิตคุณเราพูดไปทุกๆ EP งานเนี้ยตัวใครตัวมันค่ะถ้าพูดกันแบบจริงๆคือตัวใครตัวมันบางคนดึงดูดโหง่ายมากบางคนแค่เสกปุ๊บมันมาเลยหรือบางคนแบบว่าฉันพยายามฉันก็ทำเหมือนเขานะแล้วมันติดอะไรอยู่เธออย่างที่บอกค่ะโคคุณเฟสของคุณสิ่งที่คุณเป็นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเซโนบ้างคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วการเซโนอย่ารู้สึกผิดการรู้สึกผิดของคุณมันก็ทำให้คุณไม่ไปไหนสักทีเพราะฉะนั้นวันเนี้ยเราสรุปอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของกฎแรงดึงดูดหรือว่าการที่เราจะเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่นั่นคือกระบวนการการ becoming อุ๊ยแล้วอันเนี้ยอยากจะพูดอีกสัก EP นี่มีหลายหัวข้อ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงจากคนเก่าเป็นคนใหม่อันนี้แหละค่ะคุณที่คุณจะต้องรู้สึกว่าเอาอำนาจทุกอย่างกลับคืนมาเราเคยพูดกันไปใน EP Human Magnet หรือการเสกแล้วไม่ได้สักทีนะแต่อันเนี้ยมันคือกฎแรงดึงดูดแล้วมันเป็นกฎข้อเบสิกและพื้นฐานที่ทุกคนต้องเข้าใจวิธีการทำงานของเขาก่อนว่าการทำงานของเขาคือแบบนี้แน่นอนคุณอยากขึ้นสูงโอเคเรามีคลิปหนึ่งแต่ถ้าคุณจะเปลี่ยนคลื่นแล้วคุณจะเปลี่ยนชีวิตเพราะว่าการเสกแล้วการดึงดูดมันไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นเรื่องแบบวูแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะเปลี่ยนได้แค่การ affirmation หรือการไปเรียนคอร์สวันนี้อย่างที่เคยบอกว่าอาจจะไม่จำเป็นแล้วสำหรับหนังสือที่คุณต้องไปอ่านแล้วคอร์สที่คุณต้องไปโรงเรียนคุณต้องลงมือทำสักทีคุณรู้ไหมว่าบางคนที่มันยังดึงดูดไม่ได้เพราะคุณยังไม่ลงมือทำพรุ่งนี้ ฉันว่าเลิกน่าจะดีแล้วแหละแล้วมันมีความไม่สบายตัวไม่สบายใจไม่สบายกายค่ะเวลาคุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่มันไม่ใช่อะไรที่มันจะทำได้ง่ายๆหรอกแล้วเรื่องพวกนี้อย่างที่บอกว่ามันก็เลยโดนคนที่เขาแบบมาหากินกับเรื่องนี้ออกมาขายเข้าใจไหมเธอเพื่อมาสร้างความมั่นใจหรือจริงๆอย่างที่บอกเคยพูดไปแล้วว่าหรือว่าเป็นเพราะว่าเราหรือเปล่าที่เราไม่เคยมั่นใจว่าเราจะทำได้และเป็นเพราะเราหรือเปล่าที่เราไม่ได้ตัดสินใจว่าฉันจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่เพื่อดึงดูดสิ่งใหม่ๆสักทีหนึ่งแล้วคำพูดนี้ขอให้ต่อจากนี้ทุกคนพูดนะคะว่าฉันเป็นคนกำหนดชีวิตของตัวเองฉันจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองแล้วตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปคุณกล้าหรือเปล่าที่จะพูดคำนี้เพราะมันมีราคาที่ต้องจ่ายไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตัวตนที่อาจจะต้องตายไปของคุณหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะพังทลายแต่ชีวิตที่คุณจะได้มันจะเป็นชีวิตที่คุณฝันเอาไว้แล้วก็อย่าคาดหวังในผลลัพธ์เพราะผลลัพธ์ถ้าคุณทำได้แล้วมันจะคูณมาเป็น10เท่า100เท่าและพันเท่าอย่างที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนและนี่คือข้อที่หายไปจากกฎแรงดึงดูดจากพวกเรา Bobby Percy ค่ะทุกคนถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe ช่องเราไว้เป็นกำลังใจพวกเราแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้
คลิปนี้หัวข้อวันนี้บอกเลยว่ามีคุณค่ามากๆถ้าคุณตั้งใจฟังและนำกลับไปทำและตัดสินใจที่จะลงมือทำใครที่ยังอยู่ในระยะดักแด้อยู่วันนี้ ต้องอดทนนะคะในการที่จะเปลี่ยนตัวเองออกมาเป็นผีเสื้อและโบยบินค่ะ ใช่เราจะโบยบินสวยงามไปในโลกใหม่ด้วยกันค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะเจอกันทุกสัปดาห์กับ Bobby Percy วันนี้พวกเราไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ